ด้วยสิอันนี้มีเป็ดด้วยเป็ดจะเอาเหรอจะเอานี้เหรอเดี๋ยวไปเล่นกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาเอานะโอเคป่ะกินข้าวก่อนได้ป่ะโอเคกินข้าวแม่ๆก่อนนะโอเคโอ้มีเป็ดด้วยไปป่ะลงทะเลป่ะแบมๆลงทะเลเปล่าคะฮะตีเราเพื่อนก่อนมาเร็วรอเพื่อนก่อนจะลงทะเลอย่างเดียวเลยมาเร็วนั่นนะรอแบมๆด้วยลูกแบมๆมาเร็วมาเร็วเฮลี่มาเร็วเอานิ้วอย่าเพิ่งพาน้องไปมานี่อย่าเพิ่งพาน้องไปน้องกินข้าวก่อน